าวสุรินทร์ตำรวจถามว่าได้รำไหมมีคนเรียกบัวบานวาน9 นาฬิกานะครับวานการเรื่องฮะว่างวันนี้ก็ได้ว่างวันนี้ก็ได้ทำไหมมันนิดเดียวมันมีสวยคนสุรินทร์ที่ฐานแจ้งความไว้เป็นจำนวนมากนะครับก่อนที่ออกหมายเรียกผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหานะครับก่อนที่ถ้า3 ครั้งไม่มาก็จะมีหมายจับนะฮะตอนนี้ก็รู้ตัวแล้วนะครับว่าเป็นใครนะครับชื่ออะไรอยู่ที่ไหนไม่พ้นฝีมือตำรวจไทยครับซิงเกิลเกิดเรย์ยังมีอยู่ประเทศนี้คนก็จะเป็นคนของประเทศไทยทุกไอทีทุกเล่นนะครับบ้านตาเอาเนาไปอยากเอาเนาเอามาขึ้นบัวบานน่าจะโตเท่านี้สักพักแน่เลยอันนี้ครับเดี๋ยวไปถ่ายตาก่อนเอาสิงครับไม่โทษ